กลุ่มเด็กที่ได้เข้าไปเล่นในโรงเรื่อยร้างเก่าๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้านจนดึกก่อนที่พวกเขาทุกคนจะพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นกับเพื่อนในกลุ่มจนต้องพากันวิ่งหนีออกมาจากโรงเลื่อยกับเรื่องที่มีชื่อว่าทำไมไม่ได้กลับบ้านนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโจเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีก่อนตอนที่เขายังเด็กคุณโจมีเพื่อนทั้งหมด4 คนชื่อว่าเต้ยจอร์จและหนึ่งซึ่งทุกคนจะอายุเท่ากันทั้งหมดเวลาไปไหนก็มักจะไปด้วยกันตลอดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เพื่อนๆคนอื่นๆก็มักจะปั่นจักรยานมาที่บ้านคุณโจเพื่อชวนเขาไปเล่นตามสถานที่ต่างๆในหมู่บ้านจนมีอยู่วันหนึ่งตรงกับเช้าวันเสาร์จอร์จได้ปั่นจักรยานมาหาคุณโจตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็บอกคุณโจว่าไอ้โจกูเจอสถานที่เล่นใหม่เดี๋ยวเราไปเอาลูกหมากันคุณโจเลยถามว่าไปเอาลูกหมาที่ไหนวะจอร์จก็บอกว่าโรงเลื่อยเก่าตรงนั้นมีหมาพันธุ์แอบไปคลอดลูกเอาไว้เดี๋ยวเราเข้าไปเอาลูกหมากลับมาเลี้ยงกันคุณโจก็พยายามนึกว่าโรงเลื่อยอยู่ตรงไหนเพราะแถวหมู่บ้านเขาก็ยังไม่เคยเห็นมีโรงเลื่อยเลยสักที่แต่เขาก็ได้ปั่นจักรยานตามจอร์จไปจอร์จได้พาคุณโจไปชวนเพื่อนคนอื่นๆที่เหลือทั้งเต้ยและหนึ่งรวมกันทั้งหมด4 คนพอทุกคนปั่นจักรยานไปถึงก็เห็นว่ามีโรงเลื่อยเก่าอยู่จริงๆซึ่งตรงนั้นจะอยู่ติดกับถนนใหญ่แต่ว่าด้านหน้าโรงเลื่อยจะมีอาคารพาณิชย์ล้อมอยู่ทำให้มองไม่เห็นด้านในต้องเข้าไปในซอยเล็กๆอีกทีและคุณโจเองก็ผ่านตรงนี้ค่อนข้างบ่อยเขาเองก็ไม่ทันได้สังเกตว่าตรงนี้มีโรงเลื่อยอยู่ลักษณะตัวโรงเลื่อยจะเป็นโกดังใหญ่ๆซึ่งตอนนี้ถูกเถาวัลย์ปกคลุมเต็มหลังคาไปหมดเป็นโรงเลื่อยที่น่าจะร้างไปนานมากๆแล้วทุกคนปั่นจักรยานเข้าไปในซอยเล็กๆข้างๆกับอาคารพาณิชย์ก็ไปเจอกับลานปูนเก่าที่อยู่ก่อนถึงโรงเลื่อยซึ่งจุดนั้นมีต้นน้อยหน่าขึ้นปกคลุมเยอะมากทุกคนเห็นว่ามีน้อยหน่ากำลังสุกได้ที่เลยจอดจักรยานเพื่อเล่นกันตรงนี้ไปก่อนระหว่างนั้นทุกคนก็เล่นไปด้วยกินน้อยหน่าไปด้วยพยายามหาลูกหมาก็หาไม่เจอทุกคนเลยไม่ได้สนใจเรื่องลูกหมาแล้วหันมาเล่นกันต่อด้วยความที่เป็นเด็กก็เล่นไปเรื่อยเล่นต่อสู้กันบ้างวิ่งไล่จับกันบ้างจนมีอยู่จังหวะหนึ่งคุณโจได้เล่นต่อสู้แล้วก็บังเอิญผลักจอร์จออกไปด้วยความที่จอร์จตัวเล็กทำให้ตัวของจอร์จกระเด็นไปโดนกับพุ่มน้อยหนาที่อยู่ติดกับกำแพงโรงเลื่อยจากตอนแรกทุกคนคิดว่าถ้าชนกับโรงเลื่อยก็น่าจะไม่มีอะไรแต่ปรากฏว่าจากที่จอร์จกระเด็นเข้าไปจอร์จก็หายไปเลยคุณโจเองก็ตกใจเฮ้ยไอ้จอร์จมันหายไปไหนวะและตอนนั้นเองจอร์จก็ตะโกนกลับมาว่าพวกมึงเข้ามาข้างในนี้ทุกคนเลยพากันแหวกพุ่มน้อยหนาเข้าไปดูก็เห็นว่าตรงกำแพงโรงเลื่อยเป็นไม้ผุที่ตอนนี้ได้ทะลุเข้าไปข้างในทั้งคุณโจและเพื่อนคนอื่นๆเลยมุดตามจอร์จเข้าไปก็เห็นว่าด้านในเลื่อยเป็นคล้ายกับโกดังสูงๆที่ไม่มีอะไรอยู่เลยมีพื้นปูนบ้างพื้นดินบ้างสลับกันไปตรงสุดของโกดังก็จะมีกองไม้เก่าวางอยู่และมีหน้าต่างอยู่รอบๆแต่ว่าหน้าต่างถูกไม้ตีปิดทึบทั้งหมดแต่ก็ยังพอมีแสงลอดเข้ามาตามช่องไม้ที่ผุค่อนข้างเยอะทุกคนพากันเดินสำรวจรอบๆก็เห็นว่ามีโต๊ะสนุกเก่าๆที่เขาถอดทิ้งเอาไว้แล้วก็พิงไว้กับกำแพงพอเดินไปอีกหน่อยตรงกองไม้ที่ทับกันอยู่ก็เห็นว่ากองไม้กองนั้นผุมากแล้วถึงขั้นเอามือไปแตะ
ไม้ก็ยุบลงไปทันทีแล้วคุณโจก็ไปสะดุดตากับอะไรบางอย่างตรงนั้นมีโต๊ะปิงปองพับอยู่ที่กำแพงโกดังเป็นโต๊ะที่ยังอยู่ในสภาพค่อนข้างดีซึ่งทุกคนในนั้นก็ล้วนชอบเล่นปิงปองกันมากที่โรงเรียนจะมีโต๊ะปิงปองโต๊ะหนึ่งตั้งอยู่พวกเขามักจะไปเล่นกันบ่อยๆพอเจอโต๊ะทุกคนก็ดีใจเลยคุยกันว่าเดี๋ยวไปเอาโต๊ะมาตั้งในมุมที่มันสว่างๆแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราแยกย้ายกันกลับไปที่บ้านเอาไม้ปิงปองไปจำตัวมาแล้วก็ไปซื้อตะข่ายกับลูกมาเล่นกันดีกว่าพอทุกคนเตรียมของกันเสร็จก็กลับมาที่โรงเลื่อยอีกครั้งคุณโจบอกเพื่อนทุกคนว่าถ้าจะเล่นทั้งทีมันก็ต้องมีเดิมพันกันหน่อยทุกคนเลยเอาด้วยในกลุ่มจะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าเต้ยซึ่งครอบครัวของเต้ยจะค่อนข้างมีฐานะแล้วเต้ยเองก็เป็นคนไม่ยอมคนแต่ฝีมือการตีปิงปองของเต้ยจะอ่อนกว่าเพื่อนคนอื่นๆด้วยความที่มีเงินเต้ยก็ไม่กลัวเลยบอกกับเพื่อนไปว่าเอางี้เดี๋ยวพวกมึงผลัดกันมาเลยกูยืนคนเดียวเองจากนั้นทุกคนก็เริ่มเล่นกันไปเรื่อยๆเต้ยที่ยืนตีปิงปองอยู่คนเดียวก็เสียเงินแล้วเสียเงินอีกแต่เต้ยก็ไม่ยอมจนวันถัดไปเต้ยก็ไปท้าเพื่อนคนอื่นตั้งแต่เช้าแต่ก็เหมือนเดิมเต้ยก็ยังเสียเงินอีกจนสุดท้ายเต้ยหันมาบอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวมึงเจอพี่หมูจะเป็นลูกพี่ลูกน้องของเต้ยซึ่งทุกคนเองก็รู้จักเพราะพี่หมูก็เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเหมือนกันในวันนั้นพี่หมูก็ปั่นจักรยานเข้ามาพร้อมกับไม้ปิงปองราคาหลายพันบาทพอพี่หมูเข้ามาเล่นก็เหมือนเดิมพี่หมูเล่นแพ้คุณโจและเพื่อนคนอื่นๆอีกแต่พี่หมูจะมีเงินค่อนข้างเยอะกว่าเต้ยทำให้จากตอนแรกที่เล่นกันแค่5 บาท10 บาทพี่หมูก็ชวนเขาเล่นตาละ100จนพี่หมูเสียให้พวกคุณโจไปเกือบพันพอเล่นไปได้สักพักจนพระอาทิตย์เกือบจะตกดินโรงเลื่อยก็เริ่มจะมืดจนแทบจะมองไม่เห็นลูกปิงปองด้วยความที่พี่หมูเสียไปเยอะแกเลยบอกว่ามืดแล้ววะแต่กูไม่ยอมหรอกนะไอ้เต้ยมึงไปซื้อเทียนไขมาสิเต้ยรีบปั่นจักรยานไปซื้อเทียนไขมาแล้วพวกเขาก็ได้จุดเทียนไขรอบๆจนมีแสงพอให้เล่นได้จากนั้นก็เริ่มเล่นกันต่อระหว่างที่ตีปิงปองไปด้วยก็มีเสียงเชียร์ของคนอื่นๆที่ลุ้นตามกันไปด้วยแต่แล้วอยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งแทรกเข้ามาปะปนกับเสียงเชียร์ดังขึ้นว่าเฮ้ยทุกคนถึงกับเงียบต้องหยุดตีแล้วพี่หมูก็พูดขึ้นมาว่าเสียงใครวะแต่ก็ไม่มีใครพูดพี่หมูเลยบอกว่าให้เล่นกันต่อแต่ก็เหมือนเดิมระหว่างที่กำลังตะโกนเชียร์กันอยู่ก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งเฮ้ยรอบนี้เสียงดังกว่ารอบแรกและก็ไม่ใช่เสียงของเพื่อนในกลุ่มแน่ๆเพราะเสียงมันดังก้องไปทั่วโรงเลื่อยพี่หมูเริ่มอารมณ์เสียเพราะมันจะทำให้ขัดจังหวะการเล่นแกเลยตะโกนไปว่ามึงจะตะโกนอะไรนักหนาวะแล้วพี่หมูก็พยายามมองไปรอบๆแต่ก็ไม่มีอะไรเลยเริ่มเล่นกันต่ออีกรอบแต่ครั้งนี้ทุกคนไม่ส่งเสียงเชียร์กันแล้วได้แต่เงียบดูพี่หมูตีและตอนนั้นเองเสียงก็ดังขึ้นมาอีกครั้งเฮ้ยทุกคนถึงกับนิ่งเพราะรอบนี้ได้ยินชัดมากๆพี่หมูเริ่มทนไม่ไหวเลยบอกไปว่ามึงจะเอาอะไรจะตะโกนทำไมนักหนาวะแล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงใครบางคนดังเข้ามาในโรงเลื่อยทำไมไม่ได้กลับบ้านแต่สำเนียงที่ทุกคนได้ยินเหมือนจะเป็นสำเนียงของคนต่างด้าวจะพูดไม่ค่อยชัดด้วยความที่พี่หมูไม่กลัวอยู่แล้วเขาเลยพูดสวนไปว่าเอ้าไม่กลับก็เรื่องของมึงดิตอนนั้นเองพี่หมูก็โมโหเพราะเสียเงินไปค่อนข้างเยอะหลังจากที่พูดจบก็มีเสียงอะไรบางอย่างเหมือนคนกำลังอ้าปากค้างแล้วเปล่งเสียงออกจากลำคออยู่ด้านหลังทุกคนรีบหันไปมองทันทีสิ่งที่เห็นคือเต้ยกำลังค่อยๆอ้าปากเต้ยอ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆ
พร้อมกับมีเสียงออกมาจากลำคอจากนั้นอยู่ดีๆเตยก็คุกเข่าลงไปที่พื้นแล้วเขาก็ค่อยๆเอ็นตัวไปด้านหลังเหมือนท่าสะพานโค้งแต่เอาหัวทิ่มลงไปที่พื้นจากนั้นเตยก็เอาขาของตัวเองดันให้หัวไถลงไปกับพื้นในขณะที่ยังอ้าปากค้างอยู่แบบนั้นหัวเต้ยได้ไถไปโดนเทียนที่จุดอยู่รอบๆแบบไม่มีทิศทางด้วยความที่เป็นเด็กทุกคนตรงนั้นต่างก็กลัวมากๆพยายามวิ่งหนีเพื่อจะออกไปตรงพุ่มน้อยหนาที่พวกเขาเข้ามาก่อนหน้านี้แต่พอวิ่งไปตรงนั้นกลับออกไม่ได้เหมือนว่ามีประตูเหล็กอะไรบางอย่างปิดเอาไว้ทุกคนไม่รู้จะทำยังไงและตอนนั้นเองจอร์จก็ตะโกนบอกเพื่อนคนอื่นๆว่าพวกมึงมาตรงนี้จอร์จบอกว่าจุดนั้นมีแสงเข้ามาเยอะกว่าจุดอื่นน่าจะเป็นจุดที่ไม้ผุทุกคนเลยช่วยกันถีบกำแพงไม้จนทะลุออกพอถีบเสร็จก็ได้เป็นรูขนาดที่ทุกคนพอจะออกไปได้พี่หมูรีบวิ่งหนีออกไปก่อนคนอื่นๆระหว่างนั้นคุณโจก็ได้หันไปมองเต้ยก็เห็นว่าเต้ยยังคงใช้หัวไถอยู่รอบๆตรงนั้นก่อนที่เต้ยจะหยุดแล้วหน้าของเต้ยก็หงายหลังมามองคุณโจในลักษณะกลับหัวคุณโจเห็นว่าเต้ยร้องไห้น้ำตาไหลออกมาแล้วเขาก็พูดว่าอย่าทิ้งกูไปอย่าทิ้งกูไปคุณโจเลยบอกเต้ยไปว่าเดี๋ยวกูตามคนมาช่วยนะเต้ยจากนั้นคุณโจก็รีบมุดออกจากโรงเรื่อยตามเพื่อนคนอื่นๆไปพอออกมาได้คุณโจก็รีบวิ่งไปที่ถนนเขาพยายามมองซ้ายมองขวาก่อนเลยว่าตรงไหนมีคนอยู่บ้างก็ไปเห็นว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่ยังเปิดไฟอยู่ข้างทางคุณโจรีบวิ่งเข้าไปก็เจอกับลุงคนหนึ่งกำลังยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่และมีลูกค้านั่งอยู่อีก 2-3 โต๊ะคุณโจรีบบอกลุงไปเลยว่าลุงช่วยด้วยครับช่วยด้วยลุงก็หันมาถามว่าไอ้หนูเอ็งเป็นอะไรคุณโจบอกลุงไปว่าเพื่อนผมติดอยู่ข้างในโรงเลื่อยครับลุงพอได้ยินแบบนั้นลุงก็พูดขึ้นมาเลยว่าอ้าวสวยแล้วพวกมึงแกรีบหันไปบอกลูกค้าที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บอกให้มาช่วยกันก่อนแล้วคุณโจและเพื่อนๆก็วิ่งนำหน้าลุงไปลุงยังคงถือไม้ลูกก๋วยเตี๋ยววิ่งตามคนอื่นๆมาแต่พอไปถึงรูที่คุณโจออกมาก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเข้าไม่ได้เพราะตัวลุงค่อนข้างใหญ่ลุงเลยโทรตามคนมาเพิ่มแล้วไม่นานก็มีผู้ใหญ่เข้ามาอีกประมาณ10 คนต่างคนต่างก็รีบช่วยกันถีบประตูโรงเลื่อยจนประตูทั้งบานล้มลงพอเข้าไปได้ก็พากันมองหาเต้ยกันแต่พยายามมองหารอบๆยังไงก็หาเต้ยไม่เจอจนมีลุงคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าอยู่นั่นไงแล้วลุงก็ชี้ไปด้านบนทุกคนตกใจมากเพราะสิ่งที่เห็นคือเต้ยกำลังปีนกำแพงไม้โรงเลื่อยอยู่เต้ยค่อยๆเกาะตามไม้ไปเรื่อยๆลักษณะเหมือนตุ๊กแกแล้วตอนนี้เขาก็อยู่สูงมากจนเกือบถึงหลังคาลุงคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าไอ้หนูลงมาก่อนพอพูดจบเต้ยก็หยุดปีนแล้วก็หันหน้ามาในลักษณะแหงนคอไปด้านหลังแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่ามันหนาวทำไมไม่ได้กลับบ้านทุกคนถึงกับขนลุกแต่ลุงก็บอกว่าไอ้หนูเอ็งลงมาก่อนพอพูดจบเต้ยก็ตอบกลับมาว่าได้เดี๋ยวลงไปจากนั้นเต้ยก็ทิ้งแขนปล่อยตัวลงมาด้านล่างเลยลักษณะเป็นแนวดิ่งเอาหัวลงก่อนแล้วด้านล่างจุดนั้นก็เป็นกองไม้ผุๆทำให้ร่างของเต้ยหล่นลงทะลุกองไม้กองนั้นไปฝุ่นก็ฟุ้งเต็มบริเวณนั้นไปหมดทุกคนตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปรื้อไม้ออกสิ่งที่เห็นก็คือหัวของเต้ยพับไปด้านหลังเลือดออกปากออกจมูกเต็มไปหมดในตอนนั้นเหมือนว่าเต้ยจะยังไม่เสียชีวิตเขายังคงกระตุกประมาณ 2-3 ครั้งก่อนที่จะหมดลมหายใจพวกผู้ใหญ่เลยหันมาบอกคุณโจว่าให้กลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวตรงนี้ผู้ใหญ่จะจัดการกันเองทำให้ในวันนั้นพวกเขาต้องแยกย้ายกันกลับบ้านพอเช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจก็เรียกเด็กๆที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำคุณโจก็ได้เล่าตามความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่ตำรวจกลับไม่เชื่อคิดว่าเด็กๆคงโกหก
ตำรวจเลยเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุแล้วไปรื้อกองไม้เก่าๆนั้นออกมาดูปรากฏว่าใต้กองไม้นั้นเจอโครงกระดูกเก่าๆที่เป็นโครงกระดูกของเด็กแต่ที่น่าแปลกไปกว่านั้นคือส่วนศีรษะของโครงกระดูกกลับดูใหญ่ผิดปกติคล้ายกับคนที่มีความผิดปกติทางร่างกายขนาดหัวแทบจะเท่ากับถังน้ำดื่ม20 ลิตรเป็นกระดูกที่ถูกฝังไว้ใต้กองไม้มานานมากแล้วทุกคนยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่เพราะไม่รู้ว่ามันคือกระดูกของใครตำรวจเลยหันไปถามเด็กๆว่าตอนเล่นเจอกระดูกนี้บ้างไหมแต่พวกเขาก็บอกว่าไม่เห็นเพราะว่ากองไม้มันทับเอาไว้หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทั้งคุณโจและเพื่อนคนอื่นๆต่างก็ป่วยกันทั้งหมดจนมาถึงวันจัดงานศพของเต้ยคุณโจและเพื่อนคนอื่นๆกำลังจะไปช่วยงานศพแต่พ่อแม่ของพวกเขากลับห้ามเอาไว้เพราะมีความเชื่อว่าคนป่วยไม่ควรเข้าไปที่งานทำให้ตั้งแต่วันงานจนถึงวันเผาคุณโจและเพื่อนคนอื่นๆก็ไม่มีใครไปช่วยงานสักคนหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปสักพักคุณโจก็ได้ย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างอำเภอจนเขาเรียนมหาลัยช่วงปิดเทอม1คุณโจได้กลับมาที่บ้านในต่างจังหวัดอีกครั้งและเขาก็ได้ลืมเรื่องราวทั้งหมดของเต้ยไปแล้ววันนั้นคุณโจและเพื่อนๆได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งเขาเข็นรถมอเตอร์ไซค์ไปร้านซ่อมที่เขารู้จักแล้วก็ชวนเพื่อนอีกคนมาซ่อมมอเตอร์ไซค์เพื่อให้ใช้งานได้ระหว่างที่กำลังจะเริ่มซ่อมอยู่ๆพี่สะใภ้ของเขาก็เดินมาหาคุณโจพร้อมกับบอกว่าโจพาเพื่อนไปช่วยพี่หน่อยพ่อพี่ลงสมัครสสต้องทำป้ายหาเสียงซึ่งในสมัยนั้นจะไม่มีป้ายไวนิลยังใช้วิธีการวาดเอาส่วนร้านรับวาดร้านอื่นๆต่างก็คิวเต็มกันหมดเขาเลยอยากให้โจและเพื่อนมาช่วยกันแต่โจก็บอกว่าพี่พวกผมทำรถกันอยู่ไม่ว่างหรอกครับพี่สะใภ้เลยบอกว่าถ้างั้นไปช่วยพ่อพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จ้างเยอะๆแล้วถ้าพ่อพี่ได้เป็นสสอยากได้อะไหล่รถตัวไหนบอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้เองพอเห็นข้อเสนอแบบนั้นคุณโจก็เริ่มสนใจเลยบอกพี่ไปว่าก็ได้พี่เขาและปั่นจักรยานตามพี่สะใภ้ไปบนถนนเส้นหนึ่งพอถึงถนนเส้นนั้นอยู่ๆก็หันมาถามคุณโจว่าไอ้โจมึงจำเรื่องไอ้เต้ยได้ไหมคุณโจก็คิดอยู่สักพักแล้วเขาก็ตอบมาว่าจำได้แต่ตอนนี้มันคงไปเกิดแล้วมั้งพอพี่สะใภ้เลี้ยวไปตามเส้นทางนั้นปรากฏว่าเธอกำลังตรงไปที่อาคารพาณิชย์ที่เคยเกิดเหตุอยู่ที่โรงเลื่อยคุณโจพยายามคิดในใจว่าขอให้ไม่ใช่ที่นี่นะแต่สุดท้ายพี่สะใภ้ก็เลี้ยวเข้าไปในซอยอาคารพาณิชย์นั้นจริงๆพอเห็นแบบนั้นเขาก็รีบขับเข้าไปจอดใกล้ๆพี่สาวแล้วก็บอกเธอว่าพี่ผมไม่ทำแล้วนะถ้าให้มานั่งทำตรงนี้ผมไม่เอาผมกลัวพี่สะใภ้ก็เลยถามว่าจะกลัวอะไรโรงเลื่อยเขาทุบทิ้งไปแล้วพอคุณโจมองไปดูรอบๆปรากฏว่าไม่เห็นมีโรงเลื่อยแล้วจริงๆมีแต่เศษซากที่ถูกรื้อออกไปแล้วพอมองไปแถวๆนั้นก็เห็นว่ามีพนักงานบัญชีที่ค่อนข้างหน้าตาดีประมาณ2 คนนั่งทำงานอยู่ที่ตึกคุณโจเลยบอกพี่สะใภ้ว่าก็ได้พี่แต่มีข้อแม้นะผมจะอยู่ไม่ดึกหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำงานจนถึง5 โมงเย็นก็กลับเขาทำแบบนี้ประมาณ3 วันจนเข้าวันที่4พี่สะใภ้ก็เดินมาบอกว่าวันนี้ทำให้เสร็จได้ไหมอยู่ช่วยพี่หน่อยใกล้จะเลือกตั้งแล้วเดี๋ยววันนี้พี่อยู่เป็นเพื่อนคุณโจเองก็อยากรีบจัดการให้เสร็จเขาเลยนั่งทำกับต่อจนเวลาผ่านไป6 โมงกว่าบรรยากาศเริ่มมืดเขาเลยไปหยิบโคมไฟแบบมีขาตั้งขึ้นมาเพื่อเขียนภาพไปด้วยแล้วก็ขยับโคมไฟไปตามจุดที่วาดเพราะเขาเปิดไฟสว่างไม่ได้แมลงค่อนข้างเยอะจะทำให้แมลงมาเลอะสีเองก็มีโคมไฟอยู่อีกอันตั้งอยู่ใกล้ๆกันระหว่างที่ทำไปด้วยเขาก็พยายามส่งเสียงเรียกพี่สะใภ้ไปด้วย
เพื่อเช็คว่าเธอยังอยู่หรือเปล่าทำไปได้สักพักคุณโจก็ตะโกนไปว่าพี่ยังอยู่ไหมพี่สะใภ้ก็ตอบมาว่ายังอยู่จนเวลาผ่านไปถึง2 ทุ่มคุณโจก็เช็คพี่สะใภ้อีกครั้งพี่ยังอยู่ไหมพี่สะใภ้ก็ตอบเหมือนเดิมยังอยู่จนเวลาผ่านไปเกือบ3 ทุ่มคุณโจเช็คพี่สะใภ้อีกรอบพี่ยังอยู่ไหมแต่รอบนี้กลับมีแต่เสียงเงียบคุณโจเลยหยิบโคมไฟขึ้นมาแล้วก็ส่องไปหาหนึ่งพร้อมกับถามว่าพี่สะใภ้กูไปไหนวะหนึ่งเองก็ตอบมาว่ากูไม่รู้เหมือนกันวะไม่ได้สังเกตเหมือนกันระหว่างนั้นคุณโจก็เอาโคมไฟยื่นไปใกล้ๆหนึ่งเพื่อจะดูว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วแต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือมีก้อนอะไรบางอย่างกลมๆดำๆลักษณะคล้ายกลุ่มก้อนเงาลอยผ่านด้านหลังหนึ่งไปคุณโจเห็นแบบนั้นก็รีบขยับโคมไฟไปรอบๆพยายามดูว่ามันคืออะไรแต่พอส่องไปก็มองไม่เห็นแล้วจนเขามาอยู่ที่หน้าหนึ่งอีกรอบนี้คุณโจถึงกับนิ่งทำอะไรไม่ถูกเพราะสิ่งที่เขาเห็นด้านหลังหนึ่งคือร่างเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังคลานอยู่ที่พื้นลักษณะไม่ใส่เสื้อผ้าและที่สำคัญหัวของเด็กคนนั้นดูโตผิดปกติเด็กคนนั้นค่อยๆคลานโดยใช้หัวลากกับพื้นไปด้วยแล้วก็ค่อยๆตรงมาใกล้กับหนึ่งแล้วเด็กคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าทำไมไม่ได้กลับบ้านเป็นสำเนียงคนต่างด้าวหนึ่งเองก็ได้ยินเขากลัวมากรีบพุ่งเข้ามาหาคุณโจแต่ตอนนั้นเองแทนที่หนึ่งจะรีบพุ่งเข้ามาใกล้เขากลับหยุดชะงักแล้วก็ยืนนิ่งสีหน้าดูตกใจกับอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลังคุณโจรีบหันกลับไปมองทันทีสิ่งที่เขาเห็นกลับกลายเป็นว่ามันน่ากลัวกว่าเด็กที่เขาเจออยู่หลังหนึ่งซะอีกเพราะตรงนั้นเป็นร่างของเต้ยที่อยู่ในลักษณะกลับหลังทำท่าสะพานโค้งหันหัวมาหาพวกเขาพร้อมกับพูดว่าทำไมพวกมึงทิ้งกูพอพูดจบทั้งคุณโจและหนึ่งต่างก็ตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกและทันใดนั้นเองทั้งวิญญาณเต้ยและเด็กคนนั้นก็ลากหัวเข้ามาหาพวกเขาที่อยู่ตรงกลางคุณโจและหนึ่งต่างก็กรีดร้องเสียงดังก่อนที่จะสลบไปเขาตื่นขึ้นมาอีกทีก็เห็นว่ามีคนเอายาดมมาให้แล้วก็พยายามใช้พัดเป่าให้พวกเขาได้สติคุณโจเริ่มรวบรวมสติได้เขาหันไปมองหนึ่งสภาพหนึ่งตอนนี้คือยังคงสลบอยู่ในท่าทางอ้าปากค้างตาเหลือกแล้วพวกผู้ใหญ่ก็รีบพาเขาไปที่โรงพยาบาลซึ่งเหตุการณ์นี้เองที่ทำให้หนึ่งเพื่อนของเขากลายเป็นคนสมองช้าไปเลยหลังจากหนึ่งออกจากโรงพยาบาลได้เขาก็เริ่มเรียนไม่รู้เรื่องพูดไม่ค่อยชัดจนต้องดรอปเรียนมาอยู่ที่บ้านคุณโจได้พยายามถามเรื่องกระดูกของเด็กหัวโตคนนั้นกับตำรวจก็รู้มาว่าตำรวจได้ทำการฌาปนกิจไปแล้วสรุปคดีไปว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นลูกของแรงงานชาวกัมพูชาที่มาทำงานในโรงเลื่อยแล้วก็คลอดลูกที่ลักษณะผิดปกติหลังจากลูกเธอเสียเลยเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็ยังคงติดอยู่ในใจของคุณโจตั้งแต่นั้นมาและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณโจได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ